สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมและรับฟังเราผ่านรายการคุยกันที่ชานเรือนทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทยพบกับดิฉันจรูญศรีชินสารประจิมนะคะซึ่งเราออกอากาศผ่านหลายช่องทางนะคะช่องทางแรกก็คือระบบ FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ระบบ AM 1,521 กิโลเฮิรตซ์ Facebook Fanpage สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นอกจากนี้ก็ยังสามารถรับชมเราในรูปแบบของทีวีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทางสถานีก็สามารถที่จะกดติดตามและรับชมรับฟังเราได้นะคะวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับกรมควบคุมโรคเตือนประชาชนระวังป่วยโรคเมริโอโดริสนะคะจากการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรคสถานการณ์โรคเมริโอโดริสในปีนี้ตั้งแต่วันที่1มกราคมถึงวันที่6มีนาคม2565ที่ผ่านมานั่นเองพบผู้ป่วย339รายไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะกลุ่มอายุที่ผู้ป่วยสูงอายุก็คืออายุตั้งแต่55ถึง64 ปีนะคะรองลงมาก็คืออายุ45ถึง54 ปีแล้วก็อายุมากกว่า65 ปีตามลำดับนะคะส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรจังหวัดที่พบผู้ป่วยมากที่สุดก็ได้แก่จังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษและอุบลราชธานีการพยากรณ์โรคและภัยสุขภาพคาดว่าในช่วงนี้ก็มีโอกาสจะพบผู้ป่วยโรคมิริโอโดริสได้นะคะเนื่องจากปัจจัยแวดล้อมและพฤติกรรมสุขภาพซึ่งประชาชนสามารถติดเชื้อผ่านทางผิวหนังหรือการสัมผัสดินแล้วก็น้ำที่มีเชื้อเป็นเวลานานๆรวมถึงการกินและการหายใจเอาเชื้อแบคทีเรียเข้าไปในร่างกายนั่นเองโรคเมริโอโดริสเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียซึ่งมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมสามารถเจริญเติบโตได้ในภาวะเป็นกรดที่มี pH 4.5 ถึง 8 แล้วก็อุณหภูมิระหว่าง 15 ถึง 42 องศาเซนเซียสเมื่อได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกายนะคะมันจะฟักระยะตัวก็ประมาณ 1 ถึง 21 วันหรือบางรายอาจนานเป็นปีเลยนะคะก็ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของแต่ละคนด้วยนะคะอาการมีความหลากหลายอย่างเช่นหากติดเชื้อทางผิวหนังใช่ไหมคะก็จะมีอาการเจ็บบวมแล้วก็มีแผลเปื่อยเป็นสีขาวหรือเทานะคะแล้วก็อาจมีหนองหากติดเชื้อที่ปอดอาจเกิดจากการสูดดมอาจจะทำให้ปอดมีการอักเสบแล้วก็ทำให้มีฝีหนองในปอดได้โดยอาการที่ปรากฏให้เห็นก็มีตั้งแต่หลอดลมอักเสบชนิดไม่รุนแรงนะคะไปจนถึงอาการของโรคปอดบวมชนิดรุนแรงร่วมกับมีไข้แล้วก็ไอด้วยนะคะทางกรมควบคุมโรคจึงขอแนะนำให้ผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อโรคเมริโอโดริสได้ดังนี้นะคะก็คือ 1. ผู้ที่มีบาดแผลให้หลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำย่ำโคลนหรือสัมผัสดินแล้วก็น้ำโดยตรงแล้วหากจำเป็นให้สวมรองเท้าบูทแทนนะคะแล้วก็ถุงมือยางกางเกงขายาวหรือชุดโรยน้ำแล้วก็เมื่อเสร็จภารกิจให้รีบทำความสะอาดร่างกายด้วยน้ำสะอาดและสบู่เลยนะคะอย่าง 2. ถ้าหากมีบาดแผลบริเวณผิวหนังใช่ไหมคะก็ควรรีบทำความสะอาดด้วยยาฆ่าเชื้อแล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสดินแล้วก็น้ำจนกว่าแผลจะแห้งสนิท 3. รับประทานอาหารประเภทปรุงสุกอย่างเช่นน้ำต้มสุกเป็นต้นนะคะช่วงหน้าพบกับช่วงที่2ของรายการค่ะ